ระบี่แทนองค์กษัตริย์ฉัตรเหนือเกตปกป้องเทศปกเขตแคว้นแดนสยาม จากพระหัตถ์อัศวินน้อมนำตามิเกรงขามรุกปากปรามพานไพลีสองมือกุมลอดซุ้มกระบี่สร้างนิมิตทางคู่พิรมสมศักดิ์ศรีสู่รั้วแดงกำแพงเหลืองเรืองเปรมปีจากใจผองเพื่อนน้องพี่จปร. ประทับใจพิเศษคือเขาเป็นคนที่เปิดเผยแล้วเขาเป็นคนตรงอะนะคะทำให้เราก็เป็นตัวของเราเองค่ะที่เขาก็เป็นตัวของเขาเราไม่มีไหนที่มันเฟกเข้าหากันนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็คือความจริงแล้วเราก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริงBut you don't choose to believe it, 'cause I know that you can't see it that way, that way. If you could only just stop running, if you could only take a second to breathe it in, everything that you know would be beautiful. Like you know they're never gonna stop your love. Let's pretend that the world is waking up. Everything that we see is beautiful. Like you, like you. Everybody wants to tell someone their secrets. Why don't you tell me now? Well, maybe I can fix this, and I don't want you to miss this. And the sun is raining down, yeah. If you could only just stop running, you could only take a second to breathe it in, everything that you know would be beautiful. Like you, you know they're never gonna สำหรับเปิ้ลเนี่ยเป็นผู้หญิงที่คล้ายๆกับว่าบางคนอาจจะเชื่อหรือบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับเรื่องพรหมลิขิตนะครับชีวิตผมที่ผ่านมาก็เจอทั้งร้ายและดีนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันพลิกผันไปตลอดเวลานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ในความพลิกผันในความที่ดีของมันเนี่ยคำตอบอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้ครับคือคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะครับแล้วตั้งแต่เจอผู้หญิงคนนี้เนี่ยผมก็โชคดีเสมอมาผมสัญญาครับว่า
ครับผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าบ้านนี้เนี่ยโชคดีที่ได้ลูกเขยคนนี้ครับขอบคุณครับ สำหรับเปิ้ลนะคะก็คงจะบอกคุณพ่อคุณแม่ของโป้อะค่ะว่าเปิ้ลจะทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นสีภรรยาให้ดีที่สุดเท่าที่เปิ้ลจะทำได้ ค่ะแล้วก็จะดูแลค่ะจะดูแลคอยประคับประคองเจ้าบ่าวค่ะ ให้ดีๆ ให้เดินอยู่ในทางที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ waiting for you to come around.